ทุกท่านครับวันนี้กับผมพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นท่อ PVC นะครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของราวแขวนผ้ากันนะครับใช้ในครัวเรือนกันครับวัสดุก็มีเป็นท่อ PVC ผมใช้ท่อ PVC ครึ่งนิ้วครับแต่ถ้าเกิดมันอยากให้รับหนักกว่านี้ก็ใช้6 หุ่นนะครับเป็นตัวรับหนักได้ดีครับผมแต่ส่วนที่จะมาทำตัวนี้เป็นครึ่งนิ้วครับเป็นแขวนผ้าที่ตากแดดครับผมส่วนประกอบก็มีเป็นข้อต่อครับเป็นข้อต่อตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับแต่ผมไปพ่นสีเขียวครับเป็นของเก่าครับใช้จำนวน6 ตัวนะครับผมแล้วเป็นข้อต่อ4 ทางนะครับผมลักษณะเป็นข้อต่อ4 ทางแต่เป็นตัว L นะครับผมเพื่อรับเป็นตัวตั้งขึ้นมานะครับผมแล้วก็ท่อ PVC ตัวตั้ง2 เส้นแล้วก็ตัวนอน2 เส้นตัวนี้ท่อ PVC ผมใช้เป็นของเก่านำมาต่อกัน3 ท่อนนะครับผมก็เลยใช้ตัว L เป็นตัวรับน้ำหนักด้านล่างด้วยครับแต่ปกติก็จะใช้เป็นท่อนยาวท่อนเดียวนะครับถ้าเกิดเรามีก็ใช้ท่อนยาวท่อนเดียวโอเคครับติดตามชมกันครับ